ด้วยสกิลอันทรงพลังของมันนะครับนี่ฮะดูครับโอ้โหโดนเข้าไปนัดเดียวนี่ยิงแบบนัดเดียวนี่ครับนะนัดเดียว5 วินัดเดียว5 วินัดเดียวครับแต่รุนแรงเหลือเกินครับดูฮะสวัสดีครับเพื่อนๆพบกันในเกม War Robot อีกเช่นเคยนะครับซึ่งคลิปนี้อยู่ด้วยกันในแอปเทสอีกเช่นเคยนะก็เป็นการเทสของสัปดาห์นี้นะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะพูดถึงปืนนะครับผมจะไม่พูดถึงหุ่นอะไรมากมายนะแต่จะพูดถึงปืนใหม่นะครับผมก็คือเจ้าฮิปโปนะครับแล้วก็เจ้าคอกโคนะครับและยังมีขนาดหนักอีกนี่ครับผมก็คือปืนที่เป็นขนาดหนักเนี่ยนี่ฮะก็คือเจ้าตัวนี้ครับเจ้าลิโอดาลี่นี่ครับอ่านลิโอดาลี่หรือไลโอดาลี่ก็อ่านได้นะทุกคนนะครับมีดาเมจเนี่ยแรงมากๆนะ30,000 40,000กันเลยทีเดียวแต่ละกระบอกนี่บอกได้เลยว่ารุนแรงจัดเลยนะครับนะ30,000 กว่า 40,000นะครับเป็นปืนระยะประชิดครับยิงได้350 เมตรคือมันเป็นปืนประเภทพลังงานนะครับผมซึ่งมันมีความพิเศษตรงที่ว่ามันจะรับมันจะเอาดาเมจที่เราโดนเนี่ยมาส่งให้กับปืนนะครับในการยิงชุดต่อไปนั่นเองนะถึง 50% กันเลยทีเดียวนะครับ50 กว่าเปอร์เซ็นต์นะอาจจะถึง 53% กันเลยทีเดียวเป็นปืนที่สะสมพลังงานนะครับความแรงจากตัวเองยังไม่พอนะครับก็ยังได้ดาเมจที่ศัตรูยิงใส่เรานะครับเพราะฉะนั้นมันเหมาะกับหุ่นที่เป็นสายแท้งมากๆปืนตระกูลนี้เล่นค่อนข้างยากหน่อยนะครับยิงช้านิดนึงนะครับแต่ประสิทธิภาพนั้นรุนแรงมากๆนะครับแต่การเล่นของแต่ละคนนั้นก็ต้องดูว่าเหมาะสมไหมเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยนะครับว่าเจ้าปืนตระกูลนี้จะทำผลงานได้ดีขนาดไหนเล่นแล้วรู้สึกเป็นยังไงบ้างนะครับสายบู๊สายลุยเนี่ยจะปรับตัวยังไงเพราะว่ามันไม่ได้ยิงต่อเนื่องนะครับชาร์จแล้วยิงชาร์จแล้วยิงนะครับก็คือต้องรอสกิลหรือรอคูลดาวน์นั่นเองนะครับก็น่าสนใจเพราะว่ามันรุนแรงจริงๆฮะเหมาะกับหุ่นสายแท้งสายลุยที่รับดาเมจเป็นประจำนั่นเองนะถ้าเพื่อนๆเติม DJM ก็อย่าลืมใส่โค้ด RUNGCH ด้วยนะครับผมลิงก์ร้านค้าอยู่ใต้คลิปแล้วนะทุกคนขอบคุณครับเรามาลุยกันเลยครับผมตอนที่ผมเล่นตอนแรกๆสำหรับปืนชนิดนี้นี่นะครับผมเนี่ยมองข้ามไปเลยนะมองคือตอนแรกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับเมื่อเทสที่ผ่านมานะครับก็ไม่ได้สนใจปืนชนิดนี้เลยเพราะว่ายังไม่ทราบสกิลแล้วก็ยังไม่รู้การเล่นที่ชัดเจนนะครับพอมาถึงอาทิตย์นี้นะครับผมบอกได้เลยว่ามันเป็นปืนที่ค่อนข้างอันตรายมากๆนะครับสำหรับปืนชนิดนี้เนี่ยมันไม่ได้ยิงรวดเร็วเหมือนปืนลูกซองอะไรประมาณนี้แต่ประสิทธิภาพแล้วดาเมจนั้นไม่แพ้ปืนลูกซองกันเลยทีเดียวนะครับเป็นปืนพลังงานแน่นอนละเวลายิงมันก็จะมีจุดอ่อนหน่อยโดนยิงโดนเกาะแข็งโดนโล่พลังงานก็จะไม่ค่อยได้ทำดาเมจแต่ถ้าเป็นหุ่นที่ไม่มีระบบป้องกันหรือมาแบบเพียวๆแบบนี้นี่ครับนี่ฮะยิงทีเดียวนะครับ2-3 ทีนี่แตกกันเลยนะครับมันแรงมากๆนะด้วยสกิลอันทรงพลังของมันนะครับนี่ฮะดูครับโอ้โหโดนเข้าไปนัดเดียวนี่ยิงแบบนัดเดียวนี่ครับนะนัดเดียว5 วินัดเดียว5 วินัดเดียวครับแต่รุนแรงเหลือเกินครับดูฮะที่มันแรงแบบนี้นะครับก็คืออย่างที่บอกนะครับถ้าหุ่นเราโดนยิงนี่ครับเราก็จะสะสมดาเมจนะครับที่เราโดนยิงนะครับอุ้ยอันนี้แตกเลยเราตายนี่ครับก็คือถ้าเราโดนยิงสมมุตินี่ครับถ้าเราโดนยิงประมาณสัก100,000นี่ครับมันก็จะแปลมาเป็นดาเมจให้กับปืนชนิดนี้นี่ครับ50% ก็ประมาณ 50,000เนาะในการยิงชุดต่อไปปืนเรายิงได้ 40,000นะครับบวกอีก 50,000เนี่ยโอ้โหเป็นแสนนะครับแล้วติดมาตั้งกี่กระบอกเลยว่าโหดจัดนี่ครับโหดจริงๆฮะเนี่ยโดนยิงแบบนี้ถ้าไม่ตายนะทุกคนอันนี้ตายครับอันนี้โดนยิงตายยังไม่ทันได้ยิงสวนเลยก็เรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของสายแท้งกันเลยทีเดียวนี่ครับนะปกติสายแท้งเนี่ยหรือสายบุกเนี่ยบุกเข้าไปเนี่ยโดนยิงกันทีโอ้โหดาเมจไม่ใช่น้อยๆนี่ครับโดนยิงใส่เรานี่โอ้โหหนักมากครับต่อไปเลือดหรือสิ่งที่เราโดนยิงนั้นจะเปลี่ยนไปเป็นดาเมจให้กับปืนแล้วยิงสวนศัตรูแบบรุนแรงฮะสบายใจได้เลยสายแท้งไม่ได้เจ็บตัวฟรีอีกต่อไปแล้วนะสายแท้งนะครับอัปเดตต่อไปครับปืนชนิดนี้มีสำหรับสายแท้งนี่โหดแน่นอนครับนะถ้าเกิดใครชอบเล่นสายแท้งสายลุยสายถึกนี่ครับจะไม่มีคำว่าสายแท้งไม่มีดาเมจเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับถ้าได้ปืนชนิดนี้เข้าไปแล้วก็บอกได้เลย
สายแท้งจะโหดขึ้นมาทันทีฮะโดนยิงเท่าไหร่ส่งกลับปืนส่งกลับคืนไป 50% นี่โอ้โหแรงครับผมบอกเลยว่าแรงนี่ครับโอ้โหทิปเปิลคิวนี่ครับวนเปลี่ยนอยู่แถวไอ้ที่เขายิงกันแล้วก็นี่ครับคือพูดง่ายๆเขายิงกันตรงไหนเราไปตรงนั้นนี่ครับเราโดนดาเมจก็จะเก็บไว้นี่ครับเก็บไว้ให้ปืนนี่ฮะแต่ก็ต้องดูนะครับบุกมากๆนี่ก็5 วินะทุกคนตอนนี้ตัวเลขการคูลดาวน์อยู่ที่5 วินี่ครับเฮ้ยตัวนี้โล่สวยนะดูออกเป็นสีลุ้งๆเลยอะนอกเรื่องอยู่แล้วโอ้ยตายเลยจังหวะไม่ได้ครับจังหวะเราเกราะหมดพอดีฮะโดนยิงสวนกลับมาครับเรายิงใส่เขาไปหลายนัดไงเรายิงใส่เขาไปแรงเท่าไหร่เขาคืนกลับมา 50% นะครับบวกกับดาเมจของปืนอย่างที่บอกนี่ดูไลโอครับไลโอก็เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่น่าสนใจสำหรับปืนชนิดนี้เพราะว่าไลโอเนี่ยมันมีความถึกทนในตัวของมันเองอยู่แล้วนะครับศัตรูก็ยิงมันอยู่ตลอดอยู่แล้วนี่ครับเพราะฉะนั้นถ้าได้ปืนชนิดนี้มาเนี่ยเวลาเราบินเข้าไปใกล้ๆศัตรูแล้วยิงเนี่ยโอ้โหเจ็บปวดแน่นอนครับนะงานนี้ถือว่าเป็นปืนดีครับเป็นปืนดีมากๆนะครับอัปเดตน่าสนใจเลยนี่ครับน่าสนใจนี่ฮะยิงให้ดูกันเห็นๆครับโดนยิงมากเท่าไหร่ยิงสวนเข้าไปนี่ดูตัวเลขฮะไม่ใช่น้อยๆเลยนะนี่ครับส่วนบางตัวที่เรายิงไปแล้วเหมือนกับได้ดาเมจน้อยๆเนี่ยเพราะเขามีแต้มป้องกันบ้างอะไรบ้างนะก็อาจจะทำให้ดูตัวเลขมันได้น้อยนะครับแต่จริงๆแล้วมันไม่น้อยฮะดูครับโอ้โหยิงแบบนี้ครับยิงแบบนี้นี่จุกเลยนะครับ5 วิบางตัวนี่ถ้าเลือดน้อยๆนี่คือลงมานี่ขายังไม่ทันแตะพื้นเลยนะถ้าหุ่นที่ไม่มีระบบป้องกันนะครับลงมาไม่ใหม่เนี่ยเลือด200,000นี่โดนยิงสวนก็ไปทีเดียวนี่ตายเลยนี่ครับโอ้แต่อันนี้จบซะก่อนจะได้จังเลยทุกคนนะครับเกมกำลังจะจบอันนี้กำลังสู้กับเจ้าลุกกำลังสนุกเลยนี่ฮะยิงให้เห็นดาเมจกันเลยนะโอ้โหเสียดายครับเกมมันจบไปก่อนช่วงท้ายครับนะก็จะมาพูดถึงปืนนี้กันชัดๆนะครับว่าปืนนี้นี่ไม่ธรรมดาเลยครับถ้าเราโดนยิงตอนที่เราบุกนะครับสะท้อนมันไม่ใช่สะท้อนดินะครับจะบวกดาเมจให้กับปืนอีก 50% ตามจำนวนที่เราโดนยิงนะครับนะเราโดนยิงเยอะเท่าไหร่คืนกลับไป 50% ครับนี่ฮะคล้ายๆกับรีแฟกเตอร์แต่ไม่ใช่ครับคืนเป็นดาเมจของปืนฮะไม่ได้คืนทันทีฮะแต่ถ้ายิงชุดต่อไปนี่คือแรงแน่แล้วก็มีข้อสังเกตอีกอย่างหนึ่งก็คือนี่ฮะถ้าโดนสกิลของตัวใหม่นี่ครับก็คือการล็อกเลือดก็จะยิงไม่ได้นะทุกคนคือไม่ค่อยได้ประสิทธิภาพเพราะว่าศัตรูนั้นล็อกการลดของเลือดเอาไว้นี่ครับทำให้ปืนอาจจะไม่ส่งประสิทธิภาพเท่าไหร่นะครับก็อย่างว่าเลยครับทุกอย่างก็ต้องมีจุดอ่อนจุดแข็งนะนี่ทิปเปิลคิวครับมันต้องมีจุดอ่อนจุดแข็งครับถ้าไม่มีจุดแข็งเลยหรือไม่มีจุดอ่อนเลยก็ไม่ไหวนะเล่นกันยากแน่นอนครับอันนี้ก็เล่นให้ดูกันแบบจะเลยว่ามันแรงจริงฮะนี่แม่ยิงโดนเกราะครับกระพริบปิ๊บกระพริบปิ๊บเลยนะครับถ้าเป็นตัวอื่นนี่กระเด็นไปแล้วครับเฮ้ยจังหวะนี้ครับดูที่จะได้ไหมตัวนี้ชัวบึ้มเรียบร้อยครับแหวนเพจไปจังหวะนี้นี่ศัตรูยิงผมด้านข้างนะแต่ผมไม่ได้ใส่ใจนะครับเพราะว่าทีมเรานำก็เลยลองยิงต่อไปเรื่อยๆครับจริงๆหันมายิงมันสักหน่อยก็ได้นะแหมเสียดายครับนี่ครับไลโอไม้ช็อตหนึ่งทำได้ดีฮะปืนชนิดนี้น่าสนใจครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกับปืนชนิดนี้กันบ้างนะครับย้ำอีกทีนะเป็นปืนใหม่ที่อยู่ในแอปเทสนะครับก็จะเข้ามาในอัปเดตหน้าแน่นอนฮะมาพร้อมกับเจ้าจระเข้นั่นเองนะครับเจ้าจระเข้ของเราก็เป็นสายแท้งได้ปืนชนิดนี้มาก็ถือว่าโอเคนี่ครับจึบยิงเขาไปตรงอื่นพอดีครับเสียดายจังเลยเขาเทเลพอร์ตกลับพอดีครับ5 วิเนาะต้องเล็งดีๆฮะบางจังหวะนะครับมันอาจจะไม่โดนหูดูครับโดนเข้าไปทีนี่ดาเมจสะอึกเลยนะครับผมจุกกันเลยทีเดียวฮะเฮ้ยจะรอดไหมเนี่ยจะรอดไหมยังรอดครับไม่โดนเสียดายเดี๋ยวมาอยู่กับเพื่อนๆก่อนฮะเดี๋ยวจะตายซะก่อนนะทุกคน นี่ฮะแม่ติดอีกเสียดายครับอย่างที่บอกนะครับลูกกระสุนมันค่อนข้างจะเดินทางช้าเพราะฉะนั้นต้องกะระยะให้ดีฮะโอ้โหดูครับโดนเข้าไปแต่ละทีนี่เจ็บปวดครับแวบหลบก่อนครับเฮ้ยไททันมาโอ้โหโดนปืนน้ำแข็งครับแบบนี้ไม่รอดแม่เรามาดูนี่ช็อตนึงครับสำหรับเจ้าจระเข้นะเจ้าของปืนครับยิงครับนี่ฮะ
ตอนนี้เรายังไม่เคยโดนยิงไงแรงนะครับเนี่ยยิ่งมีหลายกระบอกยิ่งแรงนะครับติดเยอะยิ่งแรงตามธรรมชาติของมันอยู่แล้วก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับปืนชนิดใหม่ก็นำมาเล่นแล้วก็พูดคุยกันอีกเช่นเคยอุ้ยได้คิวเฉยเลยนะครับนำมาเล่นแล้วก็มาคุยกันอีกเช่นเคยนะครับมีของใหม่เข้ามาอุ้ยเนี่ยแม่จังหวะเด้งขึ้นเด้งลงครับพอเด้งลงปุ๊บติดเนินเลยเสียได้จริงๆเดี๋ยวดูช่วงท้ายครับเดี๋ยวจะยิงกับ2ตัวนี้สักหน่อยนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นว่าเนี่ยจังหวะเนี้ยเราไม่ได้โดนยิงนะทุกคนถ้าเกิดเราโดนยิงเนี่ยปืนจะแรงขึ้นนะครับอันนี้เราไม่ได้โดนยิงฮะยิงธรรมดาดูซิว่าจะทำดาเมจได้สักเท่าไหร่ครับนี่ฮะโอ้โหเอาเรื่องนะโดนยิงปล่อยให้ยิงบ่อยๆนี่แย่นะครับถ้าปล่อยให้ปืนชนิดนี้ยิงบ่อยๆนี่แรงนะครับนี่ฮะก็พอเข้าใจเซ็ตปุ๊บเนี่ยหูยแรงหูจังหวะนี้ครับไม่รู้ดาเมจเพื่อนหรือดาเมจเราครับเลือดหายเลยครับวูบเลยนี่ครับก็คร่าวๆประมาณนี้ครับสำหรับการเทสในอาทิตย์นี้ก็มาพูดถึงเรื่องปืนกันนะครับครั้งที่แล้วเนี่ยพูดถึงเรื่องหุ่นนะครับเรื่องจระเข้เรื่องอัลติเมทตัวใหม่อย่างเจ้าดีโอไปแล้วนี่ครับก็พูดถึงเรื่องปืนกันบ้างก็น่าจะเป็นกลางเดือนหน้านะครับประมาณกลางเดือนหน้าอัปเดตต่อไปครับก็จะได้พบกับปืนชนิดนี้แล้วก็หุ่นใหม่แบบนี้แม่แอปเทสก็ยังมีบั๊กอยู่บ้างเนาะแบบนี้ครับตัวสีชมพูมาเชียร์ โอ้เจ้าเทสตัวสีชมพูมาเชียร์ดูดินี่ฮะแม่นั่นพอเข้ามาตรงนี้เป็นตัวสีดำอีกอ่ะก็ถือซะว่าเป็นมีมเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะกลายเป็นมีมไปแล้วนะเล็กๆน้อยๆครับแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านี่ครับก็มีประมาณนี้สำหรับปืนใหม่ทั้ง3ชนิดเลยอย่าลืมครับถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะบ๊ายบาย